สอนถักโครเชต์คลิปนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากน้องลิซ่าวง Blackpink นะคะโดยวันนี้จะสอนถักกระโปรงโครเชต์ของน้องลิซ่าซึ่งต้นแบบมาจากช็อป Fluffy นะคะโดยเราจะมาถัก DIY ง่ายๆสไตล์ของเราและปรับไซส์ปรับขนาดให้พอดีกับตัวของคนถักนะคะในวันนี้จะใช้ไหมพรมอินโดซิลค์สีพลายโดยใช้สีพื้นซึ่งเป็นสีดำม้วนละ100 กรัม4ม้วนนะคะนอกจากนั้นก็ใช้ไหมสีสันต่างๆอย่างละเล็กน้อยใช้ในการถักดอกไม้ค่ะเริ่มต้นไซส์ S ซึ่งไม่แต่ใส่เองนะคะจะถักโซ่ขึ้นมา170โซ่ค่ะเมื่อเราได้170โซ่แล้วต่อไปให้เรากลับมาถักพอ1คอหรือถัก F ที่โซ่ที่3นะคะวิธีการถักพอ1คอหรือถัก F หรือสัญลักษณ์ดับเบิลโครเชต์สำหรับมือใหม่นะคะให้พันเข็มและแทงเข็มไปที่โซ่เกี่ยวไหมขึ้นมาจะมีไหมบนเข็มด้วยกันทั้งหมด3เส้นให้เราถอดเข็มทีละ2เส้น2ครั้งจากนั้นก็ถักหลักถัดไปด้วยวิธีที่เหมือนกันนะคะแถวที่1เราจะถักดับเบิลโครเชต์หรือถัก F กับ168ครั้งนะคะในส่วนขั้นตอนที่ซ้ำกันจะขอข้ามคลิปไปตอนจบแถวนะคะเมื่อถักมาจนจบแถวขึ้นแถวที่2ให้เราถักโซ่3ครั้งพลิกชิ้นงานกลับให้เราถัก F ลงไป2ครั้งในหลักที่เราถักโซ่นะคะจากนั้นให้นับข้ามไป2หลักไปถัก F ลง3ครั้งในหลักที่3นะคะข้ามไป2หลักตรงนี้เป็นหลักที่3นะคะถัก F ลงไป3ครั้งในหลักเดียวเลยค่ะต่อไปให้ทำซ้ำนะคะข้ามไป2หลักไปถัก F 3ครั้งในหลักที่3ค่ะ
ข้ามคลิปมาตอนจบแถวที่2นะคะถักลงหลักสุดท้ายก็คือโซ่ที่3ตรงนี้นะคะถัก F ลงไป3ครั้งเหมือนกันค่ะแถวที่2ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะต่อไปขึ้นแถวที่3ให้เราถักโซ่3ครั้งพลิกชิ้นงานกลับนะคะจากนั้นเราจะมาถักลงระหว่าง F3 ในแต่ละหลักแบบนี้นะคะถัก F ลงไป3ครั้งโดยการแทงเข็มลงช่องว่างระหว่าง F3 ถัก F ลงไปหลักละ3ครั้งนะคะช่องถัดไปก็ถัก F 3ครั้งนะคะถักซ้ำในรูปแบบนี้จนครบรอบแถวเลยค่ะตอนนี้ถักมาจนจบแถวที่3ถัก F3 ลงที่หลักสุดท้ายนะคะต่อไปขึ้นแถวที่4ถักโซ่ขึ้นไป3ครั้งจากนั้นก็มาถัก F3 ครั้งลงระหว่าง F3 ของแถวข้างล่างนะคะถักซ้ำในรูปแบบนี้ไปจนครบรอบแถวที่4นะคะแล้วก็ให้ถักซ้ำในแพทเทิร์นของแถวที่4ขึ้นไปจนถึงแถวที่10ค่ะตรงนี้ถักขึ้นมา10แถวนะคะแต่ก็แล้วแต่ว่าเราต้องการให้กระโปรงแหวกขึ้นไปสูงอีกหรือเปล่าก็สามารถเพิ่มจำนวนแถวได้นะคะตรงนี้สามารถปรับได้เลยแล้วแต่เราต้องการค่ะส่วนตัวนี้จะแหวกขึ้นมาแค่นิดหน่อยเพื่อให้เราขยับขาได้สะดวกแค่นั้นเองนะคะจากนั้นเราจะเชื่อมติดแถวโดยการแทงเข็มเชื่อมติดกับโซ่ที่3ของหลักแรกเลยนะคะแทงเข็มไปที่กลางโซ่ที่3เกี่ยวไหมดึงมาลอดห่วงนะคะจากนั้นให้เราถักโซ่ขึ้นไป3ครั้งในการขึ้นแถวใหม่นะคะแล้วถัก F 2ครั้งลงที่ช่องระหว่างโซ่3กับ F3 ของแถวข้างล่างถัก F ลงไป2ครั้งรวมกับโซ่3ของหลักแรกก็จะได้เป็น1ลายนะคะจากนั้นลายถัดไปเราก็ถัก F 3ครั้งวนไปจนครบรอบแถวนะคะตอนนี้ก็ถักมาจนใกล้จบแถวแล้วนะคะเราก็เชื่อมติดแถวโดยการแทงเข็มที่หลักโซ่3นะคะ
เกี่ยวไหมดึงมาลอดห่วงเพื่อเชื่อมติดแถวค่ะต่อไปขึ้นแถวที่12และแถวต่อๆไปก็ถักซ้ำเดิมเลยนะคะนั่นก็คือถักโซ่3ครั้งและถัก F 2ครั้งจากนั้นหลักถัดไปถัก F 3ครั้งถักแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวนะคะและจะถักซ้ำในรูปแบบนี้ขึ้นไปจนถึงแถวที่22นะคะส่วนที่เชื่อมติดจนถึงด้านบนตรงนี้วัดความยาวจะได้17นิ้วนะคะแต่ถ้าใครต้องการกระโปรงขนาดที่ยาวกว่านี้ก็สามารถถักแถวของ F3 ต่อขึ้นไปอีกได้นะคะส่วนใบนี้ในส่วนของความสูงและสะโพกจะพอแค่นี้ต่อไปจะถักต่อขึ้นไปอีก5แถวในส่วนของเอวนะคะซึ่งกระโปรงตัวนี้จะเป็นกระโปรงเอวต่ำจะลดไซส์ให้ด้านข้างสอบลงด้วยการถัก F 2ครั้งนะคะถักแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวนะคะเมื่อถักมาจนจบแถวเราก็ทำการเชื่อมติดแถวที่หลักโซ่3นะคะและเริ่มต้นถักแถวใหม่ด้วยรูปแบบเดิมค่ะใบนี้จะถักแถวของ F2 ขึ้นไป5แถวด้วยกันนะคะเมื่อถักแถวของ F2 ขึ้นมาครบ5แถวแล้วก็จบชิ้นงานด้วยการถักเลื่อนห่วงที่หลักสุดท้ายจากนั้นก็ตัดปลายไหมได้เลยนะคะเกี่ยวปลายไหมไปเก็บที่ด้านในของตัวชิ้นงานค่ะเสร็จในส่วนของการถักตัวกระโปรงนะคะต่อไปก็จะถักสายผูกรอบกระโปรงโดยถักโซ่ขึ้นมา300โซ่นะคะถักได้300โซ่แล้วก็ตัดปลายไหมและดึงปลายไหมผ่านห่วงค่ะนำสายโซ่ที่ได้ไปร้อยเข้ากับตัวกระโปรงนะคะจะร้อยเข้าที่ตำแหน่งแถวที่2นับจากข้างบนนะคะโดยเริ่มต้นที่ตำแหน่งกึ่งกลาง
เมื่อเราร้อยเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำตัวผู้ห้อยที่ปลายสายโซ่นะคะ เราจะทำผู้โดยการนำไหมมาพันที่รอบมือพันแบบนี้10 รอบนะคะแล้วก็ตัดที่ปลายไหมผูกที่ตำแหน่งกึ่งกลางด้านบนของตัวผู้ค่ะจากนั้นก็ตัดที่ปลายผู้นะคะจากนั้นก็นำเศษไหมมาผูกที่ด้านบนของตัวผู้ค่ะตัดที่ปลายผู้ให้มีขนาดความยาวของไหมเท่าๆกันนะคะก็ทำเหมือนกัน2 ข้างเลยนะคะจากนั้นก็นำดอกไม้มาเย็บติดกับตัวกระโปรงค่ะในส่วนของวิธีทำดอกไม้เดี๋ยวแม่แต่จะใส่ลิงก์ให้ที่มุมขวาบนของคลิปนะคะเราก็ถักดอกไม้ตามสีสันที่เราชอบแล้วก็นำมาเย็บติดที่ตำแหน่งตามที่เราเห็นว่าสวยงามนะคะเพียงเท่านี้ก็สำเร็จแล้วค่ะกระโปรงสวยๆแบบน้องลิซ่าของเราค่ะสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากเป็นเช่นนี้วิธีการ DIY กระโปรงแบบสวยๆง่ายๆหวังว่าเพื่อนๆจะทำตามกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ลาแค่นี้ค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ